อยากพาสิ่งเรคคอร์ดมาที่กรุงเทพอันนี้เป็นความรู้สึกของเราสิ่งที่เราอยากจะทำก่อนที่เราจะจบการศึกษาในพาร์ทของสิ่งเรคคอร์ดไปมันอาจจะเป็นความทรงจำครั้งสุดท้ายแต่มันก็ไม่ใช่ท้ายที่สุดมันคือจุดเริ่มต้นที่ดีครับเกิดขึ้นมาแล้วแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆแล้วจากที่เรากดดันมาหลายวันวันนี้มันได้ปลดล็อกทุกอย่างแล้วจากความตั้งใจจากความที่พวกเราผู้คนฝึกซ้อมฝึกฝนกันมาวันนี้เราได้มาออนสเตจจริงๆแล้วตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นทุกช่วงนาทีตั้งแต่เข้างานมาตั้งแต่ไปเรามาไปมาวันนี้ตั้งแต่11โมงแต่ตามจริงเพราะว่าเกือบไม่เสร็จเพราะว่าเขาอุบัติเหตุหน่อยเขาโดนเทอะไรก็ไม่รู้แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยพบก็ทันพี่ๆก็มารอส่งกำลังใจก็เข้ามาไม่มีปัญหาราบรื่นครับอบอุ่นเสมอเรายังคงจะพูดอยู่แบบเดิมซ้ำๆว่าบ้านสิงห์หรือว่าครอบครัวสิงห์นครคือครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็เดินทางมาด้วยกันเป็นฟีลแบบความรักที่แบบว่าอยู่ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องเหมือนมีพ่อนิกดูแลน้องๆทุกคนแล้ววันนี้ก็มันก็ไม่ได้เติบโตมันไม่ได้ย้ายออกไปจากที่ไหนเราก็แค่แยกย้ายกันไปในพาร์ทของตัวเองที่ตัวเองชื่นชอบเฉยๆครับวันนี้มีโชว์พิเศษจาก On The Last คือวงของปายเองตั้งแต่ MD เปิดเลยตั้งแต่เปิดตัวเปิดแล้วก็มีลิสต์เพลงที่เราจัดเตรียมมาเพื่องานนี้แน่นอนจัดเต็มแน่นอนจัดเต็มวันนี้ใส่เต็มทุกสุขครับก็อาจจะมีงานที่จะคอลแลบกันอีกแต่อันนี้จัดเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายที่เราอยากจะจัดให้สิงห์นครมาสร้างความทรงจำแต่ก่อนสิงห์นครล่ะเราอ่ะจัดแค่อยู่ในโซนขอนแก่นครับแต่วันนี้เรามาจัดที่กรุงเทพอยากพาสิงห์นครมาที่กรุงเทพอันนี้เป็นความรู้สึกของเราสิ่งที่เราอยากจะทำก่อนที่เราจะจบการศึกษาในพาร์ทของสิงห์นครไปแล้วก็เลยพาทุกคนมาที่นี่ไม่เราก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกันเสมอใช่มันความหนักมันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับแต่ความกดดันมันจะเยอะมากเวลาเราทำงานใหญ่หรือว่าเราจะทำให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นการคุมเครื่องเสียงเรากลัวมากในไลฟ์สตรีมบางทีภาพเสียงไม่ตรงหรือว่าเสียงไม่ชัดหรือบางทีมันเออร์เลอร์ครับแต่ก็วันนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีมากๆก็อยากขอบคุณทุกคนอยู่เสมอเลยมีโอกาสสักกี่ครั้งก็จะขอบคุณที่คอยซัพพอร์ตแล้วก็สนับสนุนพวกเรามาไม่ใช่แค่สิ่งเรคคอร์ดทุกคนในบ้านสิงห์เลยก็ขอบคุณมากๆขอบคุณที่ร่วมเดินทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราเสมอเลยนะครับมันอาจจะเป็นความทรงจำครั้งสุดท้ายแต่มันก็ไม่ใช่ท้ายที่สุดมันคือจุดเริ่มต้นที่ดีครับขอบคุณครับI'm not afraid to die.